สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปวิดีโอที่เรากำลังนำเสนอเนี่ยนะครับมันเป็นเหตุการณ์เครื่องบินมิก 29 ของกองทัพอากาศยูเครนได้สกัดกั้นและยิงตกโดรนโจมตีทางเดียวเจอรานซีหรือว่าโดรนกามิกาเซ่ซาเอ็ดรุ่นใหม่ล่าสุดของรัสเซียนี่แหละครับได้สำเร็จซึ่งถือว่าเป็นโดรนรุ่นล่าสุดที่มีความเร็วสูงเพราะว่ามันติดเครื่องยนต์เจ็ตท่านผู้ชมมันก็เลยต้องใช้บริการมิก 29 ในการจัดการภาพวิดีโอหายากมันแสดงให้เห็นมิก 29 กำลังบินสกัดกั้นไล่ตามโดรนเจอรานซีนะครับที่ระดับความสูงต่ำมากแทบจะติดพื้นดินแล้วครับตามคลิปที่เรานำเสนอเนี่ยนะครับสามารถเห็นเครื่องบินขับไล่ตามโดรนใกล้พื้นดินการต่อสู้ที่ประสบความสำเร็จของมิก 29 นี่แหละครับที่บินผ่านซากที่ถูกทำลายและกำลังไหม้ของโดรนนะครับมันมองเห็นชัดเจนว่าโดรนเจอรานซีเป็นโดรนความเร็วสูงรุ่นล่าสุดที่กำลังเป็นภัยคุกคามต่อยูเครนยังไม่เป็นที่แน่ชัดนะครับว่าเจอรานซีนั้นมันถูกทำลายด้วยขีวุธปลายปีกอากาศสู่อากาศหรือว่าปืนใหญ่30มิลลิเมตรประจำกายมิก 29 ท่านผู้ชมครับการสกัดกั้นครั้งนี้เกิดขึ้นในขณะที่รัสเซียกำลังเพิ่มการใช้งานโดรนเจอรานซีรุ่นที่เร็วที่สุดนี่แหละครับขึ้นอย่างมากเพราะมันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เจ็ตโจมตียูเครนท่านผู้ชมครับสงครามที่กำลังเริ่มต้นในฤดูหนาวยูเครนแจ้งวอชิงตันแล้วนะครับว่าการโจมตีด้านลึกของตนต่อรัสเซียมันกำลังเข้าสู่ระยะใหม่หลังสิ้นสุดปฏิบัติการ40วันโดยขนาดและความเข้มข้นของการโจมตีมันจะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญกรุงเคียฟกำลังส่งสัญญาณตรงการทำลายล้างอย่างไม่เป็นระบบอย่างเป็นระบบนี่แหละครับต่อแนวหลังยุทธศาสตร์ของรัสเซียกำลังกลายเป็นส่วนที่ใหญ่ยิ่งขึ้นในกลยุทธ์สงครามของยูเครนสื่อยูเครนระบุนะครับว่ากระทรวงกลาโหมส่งบันทึกช่วยจำถึงรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ระบุนะครับว่าสถาบันความมั่นคงแห่งยูเครนหรือว่า SBU นี่แหละครับได้ดำเนินการโจมตีเป้าหมายยุทธศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จมากกว่า100 ครั้งในเวลา40วันเป็นครั้งแรกที่โรงกลั่นน้ำมันขนาดใหญ่ที่สุด10แห่งแรกของรัสเซียถูกโจมตีโดยมีการกำลังการกลั่นของรัสเซียทั้งหมด 30% ถูกปิดใช้งานไปแล้วนะครับตามรายงานและความเสียหายถูกประเมินไว้ที่15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐท่านผู้ชมบันทึกดังกล่าวยังเตือนถึงความขาดแคลนรุนแรงของตัวสกัดกั้นลูกจรวดป้องกันแพทริอตทั้งแพ็ก2และแพ็ก3เลยครับซึ่งทำให้ยูเครนมีขีดความสามารถที่จำกัดอันตรายต่อขีปนาวุธข้ามทวีปของรัสเซียทางการยูเครนยังระบุนะครับว่ารัสเซียกำลังระดมกำลังพลเพิ่มเติมอีกกว่า 500,000 นายนี่แหละครับหลังการเลือกตั้งสภาดูมาในเดือนกันยายนการขยายการโจมตีด้านลึกจึงกลายเป็นวิธีการเดียวในการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานเพื่อสกัดกั้นนี่เลยครับทั้งโครงสร้างพื้นฐานทั้งเชื้อเพลิงโลจิสติกที่จำเป็นสำหรับการสนับสนุนกำลังพลเหล่านั้นคำตอบของยูเครนต่อความได้เปรียบทางตัวเลขของรัสเซียนั้นชัดเจนอย่างยิ่งทำให้แนวหลังของรัสเซียกลายเป็นส่วนหนึ่งของแนวหน้าที่ต้องถูกทำลายก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมครับเซเลนสกี้ส่งสัญญาณประนีประนอมด้วยการงดเว้นการโจมตีภาคการเกษตรในฐานทัพท่าเรือต่างๆท่าเรือส่งออกซึ่งกันและกันสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานนะครับว่ายูเครนได้เสนอต่อรัสเซียผ่านตัวกลางตุรกีให้ยุติการโจมตีเป้าหมายพลเรือนและทะเลดำร่วมกันเจ้าหน้าที่รัสเซียกล่าวว่าพวกเขายังได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการล่าสุดท่านผู้ชมครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเซอร์เกย์ลาฟรอฟรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับปฏิเสธที่จะยุติการสู้รบตามแนวประทะปัจจุบันลาฟรอฟยังขู่ว่าจะทำให้แนวทางของรัสเซียนั้นรุนแรงขึ้นโดยกล่าวว่ามอสโกจะพยายามทำลายสิ่งที่เขาอธิบายว่าเป็นทุกสิ่งที่สนับสนุนเครื่องจักรทางทหารของยูเครนจากทางตะวันตกแถลงการล่าสุดของทั้งสองฝ่ายเกิดขึ้นในขณะที่ยูเครนรัสเซียยังคงส่งสัญญาณนะครับว่าพลังงานและโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอื่นๆอาจยังคงเป็นเป้าหมายหลักเมื่อสงครามเข้าสู่ฤดูหนาวอีกครั้ง
ท่านผู้ชมครับแผนการของปูตินยังชัดเจนภายหลังเอาชนะยูเครนกำลังจะก่อให้เกิดการตื่นตระหนกกับยุโรปท่านผู้ชมครับการประเมินของหน่วยข่าวกรองสหรัฐชี้ว่าความทะเยอทะยานของปูตินตอนนี้อาจขยายเกินกว่ายูเครนเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงการยึดครองมอลโดวานี่เลยครับประเทศที่อยู่ทางด้านตอนใต้ของยูเครนรายงานยังระบุอีกนะครับว่าภารกิจลับของรัสเซียระดับสูงได้ระบุเป้าหมายปี 2026 นี่เลยครับที่ถูกกล่าวหาว่าการทำให้สภายุโรปและนาโตอ่อนแอลงจากภายในหากเป็นจริงท่านผู้ชมครับสงครามในยูเครนมันอาจเป็นเพียงแนวรบเดียวในการเผชิญหน้าที่ใหญ่โตกว่านั้นมากถ้าเผื่อเกิดขึ้นทั้งมอลโดวาทั้งนาโตเลยและสหภาพยุโรปเดิมพันอาจขยายไปไกลเกินกว่ายูเครนเป็นที่เรียบร้อยและสำหรับเหตุการณ์สำคัญเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับมีรายงานนะครับตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยโดรนของรัสเซียโดรนของยูเครนประมาณกว่า470 ลำได้ขึ้นบินกระจายไปทุกภูมิภาคของรัสเซียอีกครั้งเป้าหมายการโจมตียังเน้นหนักสร้างความเสียหายมากขึ้นหลังจากโจมตีท่าเรือส่งออกน้ำมันสำคัญและธัญพืชทางตอนใต้ทะเลดำที่โนโวโรซิกแล้วเมื่อวานนี้นะครับวันก่อนนี้และเช้าวานนี้ 14 สิงหาคมยูเครนยังไปโจมตีท่าเรืออุสลูกาอีกครั้งนะเป็นการโจมตีครั้งที่7นี่แหละครับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมากลายเป็นการโจมตีซ้ำติดต่อกันตลอด3 เดือนนะครับรวมมาถึงเหตุการณ์เช้าเมื่อวานนี้ล่าสุดสำหรับเช้าวันนี้ท่านผู้ชมครับมีรายงานนะครับว่าที่แคว้นซามาล่าและนิตตี้นอฟโกรอดนะครับห่างจากชายแดนยูเครน800 กิโลเมตรนี่เลยครับมันกำลังถูกถล่มอย่างหนักด้วยโดรนและขีปนาวุธจากทางฝั่งของยูเครนสิ่งสำคัญท่านผู้ชมครับมันมีรายงานว่าการโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับต่อสนามบินเซวัตไลกาซึ่งก็เป็นฐานทัพสำคัญของเครื่องบินมิก 31K ที่บรรทุกขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกคินซานโจมตียูเครนเป็นประจำการโจมตีด้วยโดรนนี่แหละครับยังดำเนินการอยู่เมื่อเวลา 10 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยที่สนามบินเซวัตไลกานี่แหละครับในเขตนิตนีนอฟโกรอดตามที่ยืนยันโดยแหล่งข่าวรัสเซียและยูเครนจำนวนมากเลยครับกำลังติดตามสถานการณ์เพราะว่าสนามบินแห่งนี้ท่านผู้ชมครับมันมีเครื่องบินมิก 31ประจำการอยู่และใช้งานเป็นประจำเพราะว่าถ้าเผื่อมันมีรายงานการโจมตีจนได้รับความเสียหายนี่เลยครับมันจะไม่มีทางซ่อมกลับมาใหม่ได้อีกนะครับมีรายงานการระเบิดเกิดขึ้นและไฟไหม้หลายจุดในสนามบินแห่งนี้ท่านผู้ชมครับเป้าหมายการโจมตีชัดเจนแล้วนะครับว่าในการโจมตีฐานทัพอากาศเซวัตไลกาซึ่งก็คือเครื่องบินลบมิก 31K นี่แหละครับพาหนะของคินซาน KH-47M2 ที่ตอนหลังนี่แหละครับมันถูกลดบทบาทลงอย่างมากเนื่องจากว่าลูกจรวดป้องกันแพทริออตนี่แหละครับมันสามารถสกัดกั้นได้รายงานตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นจากโดรนหรือว่ามีขีปนาวุธอื่นร่วมด้วยและมีความเป็นไปได้สูงที่ตอนนี้อาจมีการใช้งาน Flamingo FP5 ร่วมด้วยในการโจมตีท่านผู้ชมครับก่อนหน้านี้ท่านผู้ชมการใช้งานฟามิงโก้นี่แหละครับมันเริ่มมีการใช้งานมากขึ้นแต่ดูเหมือนความสำเร็จมันลดลงเนื่องจากว่ารัสเซียเริ่มนำเอาเครื่องบิน A50 นี่แหละครับบินลาดตระเวนกลางอากาศซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มเดียวที่ยังสามารถตรวจจับฟามิงโก้ได้การโจมตีก่อนหน้านี้เน้นหนักทางด้านตะวันตกของรัสเซียและตอนนี้เริ่มขยายมาทางด้านตะวันออกท่านผู้ชมครับเมืองซามาร่าตอนนี้กำลังลุกเป็นไฟหลังมีรายงานนะครับว่าการโจมตีระยะไกลของยูเครนนี่แหละครับมันเกิดขึ้นรายงานเบื้องต้นเป้าหมายมันรวมถึงโรงงานผลิตเครื่องบินอาวีคอนะครับแต่รายงานก่อนหน้านี้มันก็ยังชี้เป้าไปที่ศูนย์พัฒนาจรวดพอเพกอีกด้วยสำหรับโรงงานอาวิคอนี่แหละครับเป็นโรงงานสำคัญในการผลิตชิ้นส่วนขีปนาวุธ KH-101 รวมถึงขีปนาวุธทอที่มีการใช้งานโจมตียูเครนเป็นประจำและถือเป็นโรงงานสำคัญที่อยู่ในโครงข่ายที่ยูเครนต้องเร่งระดมจัดการเพื่อจัดการต้นทางในการผลิตลูกจรวดในการโจมตียูเครน
สรุปสถานการณ์ล่าสุดยังไม่มีรายงานยืนยันว่ามีการใช้ขีปนาวุธล่อน FP5 Flamingo ในการโจมตีครั้งนี้หรือไม่แม้ว่าอาวุธและเป้าหมายที่แน่ยอนเนี่ยแหละครับมันยังไม่ได้รับรายงานจากสื่ออิสระและเรื่องของความเสียหายยังไม่สามารถยืนยันได้อาจจะต้องรอภาพถ่ายดาวเทียมยืนยันอีกครั้งท่านผู้ชมครับหากมีการยืนยันว่าเป้าหมายที่ถูกโจมตีครั้งนี้นี่เลยครับมันกลายเป็นโรงงานจรวดอวกาศนะครับความแตกต่างมันก็อาจจะแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงจากแคมเปญต่อเนื่องของยูเครนต่อโรงกลั่นน้ำมันโครงสร้างพื้นฐานน้ำมันของรัสเซียเพราะว่ามันไปโจมตีโรงงานอุตสาหกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการผลิตลูกจรวดอย่างจังท่านผู้ชมครับซามาร่าอยู่ห่างจากชายแดนยูเครน800 กิโลเมตรตอนนี้มันกำลังรอภาพถ่ายตอนกลางวันนี่เลยครับยืนยันเพิ่มเติมว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมครับหากมีการยืนยันว่าการโจมตีสร้างความเสียหายนะครับของสนามบินเซวัตไลกาซึ่งเป็นฐานทัพเครื่องบินมิก31ด้วย FP5 Flamingo สำเร็จนี่เลยครับมันจะกลายเป็นโจทย์ใหญ่สำคัญของรัสเซียอีกครั้งความสำเร็จในการสกัดกั้นนี่เลยครับจาก10 จาก 11 ลูกก่อนหน้านี้ของฟามิงโกนี่เลยครับมันเกิดขึ้นจากการมี A50 นี่เลยครับขึ้นบินตรวจจับกลางอากาศและสั่งให้อุปกรณ์อื่นทำลายแต่ด้วยประมาณเครื่องบิน A50 ที่มีอยู่เพียง4ลำนี่เลยครับมันจึงไม่เพียงพอที่จะบินลาดตระเวนครอบครองน่านฟ้าของรัสเซียได้การโจมตีสำเร็จของ FP5 ครั้งนี้นี่เลยครับมันจะเพิ่มโอกาสโจมตีเมืองหลวงกรุงมอสโกอีกครั้งนั่นหมายความว่าเมื่อไหร่ A50 ถูกทำลายหรือว่ามันขึ้นบินไม่ได้เนี่ยเลยครับมันจะกลายเป็นโอกาสทองของ FP5 ในการโจมตีกรุงมอสโกเพราะว่าตอนนี้มันพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่ามีเฉพาะ A50 เท่านั้นเลยครับเรดาร์ของ A50 เท่านั้นที่จะคุ้มครองเมืองหลวงกรุงมอสโกจากนะครับขีปนาวุธ FP5 Flamingo ร่วมแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ